คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ เจอตัวแล้วเสี่ยวจ้านเจ้าของเสียงสุดไวรัลคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะเปิดโฉมหน้าคุณภาคที่แท้เป็นคนนี้อัปเดตผลงานเสี่ยวจ้าน 2024 ปีนี้ปังแน่เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเสียงภาคสุดไวรัลในแพลตฟอร์ม TikTok อยู่ตอนนี้กับวลีเด็ดที่ว่าคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะที่ชาวเน็ตแห่พากันทำคอนเทนต์กันอย่างมากมายโดยที่ทำให้เป็นกระแสอย่างหนักเริ่มแรกก็คือมีคนนำเสียงนี้มาใช้กับบรรดาสัตว์ต่างๆที่หน้าตาดีไม่ว่าจะเป็นแพะหล่อลามะหล่ออัลปาก้าหล่อจนกลายเป็นมีมไปทั่วบ้านทั่วเมืองถึงขั้นเกิดแฮชแท็กแพะหล่อบอกต่อด้วยนั่นเองซึ่งจากกระแสดังกล่าวนี้ก็ทำให้หลายคนตามหาว่าเสียงต้นฉบับนั้นมาจากที่ไหนกันแน่และแน่นอนว่าเราก็ไม่ปล่อยให้หลายคนสงสัยกันนานวันนี้จะมาเปิดที่มาของเจ้าของ